ในยุคกลางการต่อสู้ของอัศวินไม่ได้มีแค่ในสนามรบแต่พวกเขายังต่อสู้กันในสนามที่เรียกว่าการประลองแต่การประลองนี้ไม่ได้วัดกันที่ร่างกายแต่มันคือการพิสูจน์เกียรติยศความกล้าหาญและชื่อเสียงของตระกูลและในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงการประลองของอัศวินในยุคกลางการประลองมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญของปีตั้งแต่ช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิไปจนถึงใบไม้ร่วงซึ่งเป็นช่วงที่อากาศอบอุ่นและเป็นช่วงที่เหมาะกับการจัดงานกลางแจ้งและในขณะที่ฤดูหนาวมักจะหนาวเกินไปสำหรับกิจกรรมแบบนี้และการประลองมักจะถูกจัดขึ้นในโอกาสสำคัญพิเศษเช่นงานอภิเษกสมรสของราชวงศ์การต้อนรับกษัตริย์หรือขุนนางจากต่างแดนและงานเทศกาลทางศาสนาและมันเริ่มที่การประลองแบบแรกเมลีหรืออีกชื่อนึงก็คือบรูเฮิร์ดหรือการประลองแบบหมู่มันคือการประลองที่จำลองการรบของสงครามจริงๆขึ้นมาจุดกำเนิดของเมลีย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่11ถึง12ในยุคที่อัศวินจะต้องฝึกซ้อมและออกรบอย่างจริงจังและต่อเนื่องสนามประลองจึงกลายเป็นพื้นที่สำหรับการฝึกฝนการรบไปในตัวโดยการประลองนี้จะไม่มีกติกาไม่มีคะแนนไม่มีกรรมการเน้นการตะลุมบอลเป็นหลักแต่สิ่งเดียวที่สำคัญก็คือการเอาชนะไม่ว่าจะด้วยกำลังหรือกลยุทธ์ก็ตามอัศวินจะถูกแบ่งเป็น2ฝ่ายโดยจะมีผู้เข้าร่วมประลองหลัก10คนจนไปถึงหลักร้อยคนเลยทีเดียวการประลองนี้จะมีทั้งการรบบนหลังม้าและการรบแบบเดินเท้ารวมๆกันไปต่อ1การประลองและอาวุธที่ใช้จะเป็นดาบทื่อหรือลูกตุ้มซึ่งอาวุธที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธที่ไม่มีคมเพราะป้องกันไม่ให้อันตรายถึงชีวิตและอัศวินจะเข้าปะทะกันด้วยความโกลาหลเหมือนกับการรบในสนามรบจริงแต่สิ่งที่ทำให้การประลองประเภทนี้แตกต่างจากการสู้แบบอื่นก็คือผลตอบแทนโดยผู้แพ้จะถูกเรียกค่าไถ่โดยวิธีที่จะจับผู้แพ้เรียกค่าไถ่ได้จะต้องทำให้คู่ต่อสู้หมดสภาพในการต่อสู้หรือปลดอาวุธจากมือเขาก็ได้และการบังคับให้ยอมจำนนเมื่อคู่ต่อสู้ล้มลงหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถสู้ต่อได้อัศวินผู้ชนะจะจ่ออาวุธไปยังจุดอ่อนของเกราะเช่นบริเวณช่องหมวกเกราะเพื่อเป็นการบังคับให้คู่ต่อสู้ยอมจำนนและเมื่ออัศวินผู้แพ้ยอมจำนนพวกเขาจะถอดถุงมือหรือหมวกเกราะให้กับผู้ชนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการยอมจำนนและการเรียกค่าไถ่จะขึ้นอยู่กับความมั่งคั่งและสถานะของอัศวินที่ถูกจับยิ่งมียศสูงมีที่ดินมากค่าไถ่ก็จะยิ่งสูงซึ่งอัศวินผู้ชนะมีสิทธิ์ที่จะยึดม้าชุดเกราะและอาวุธของผู้แพ้ได้ซึ่งมีมูลค่าที่มหาศาลมากในส่วนของการชำระค่าไถ่อัศวินผู้ชนะจะปล่อยตัวผู้แพ้ไปก่อนเพื่อให้ผู้แพ้กลับไปหาเงินมาจ่ายค่าไถ่ตัวเองและหากอัศวินที่ถูกจับไม่มาตามนัดหรือไม่จ่ายค่าไถ่ตามที่สัญญาไว้พวกเขาจะถูกมองว่าไร้เกียรติและถูกรังเกียจโดยสังคมอัศวินทั่วยุโรปดังนั้นอัศวินส่วนใหญ่จึงจะรักษาคำพูดกันอย่างเคร่งครัดอัศวินบางคนทำเงินได้จากการประลองนี้มากกว่าการลบเสียอีกเช่นเซอร์วิลเลียมมาร์แชลที่สามารถจับคู่ต่อสู้ได้ถึง500คนตลอดช่วงชีวิตของเขาจนร่ำรวยและมีสมญานามว่าอัศวินผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคแต่เมื่อเวลาผ่านไปการประลองแบบหมู่ก็เริ่มเปลี่ยนจากความดิบเถื่อนไปสู่ความสง่างามในช่วงศตวรรษที่14มีการตั้งกฎเกณฑ์และให้ใช้เกราะพิเศษในการแข่งขันโดยจะมีผู้ตัดสินและผู้ชมมากมายทำให้การประลองแบบเมลีกลายเป็นการแสดงที่ผสมระหว่างกีฬาการฝึกและพิธีอันมีเกียรติที่เหล่าอัศวินจะได้แสดงฝีมือต่อหน้ากษัตริย์และสตรีผู้สูงศักดิ์แต่แม้จะมีเกราะป้องกันหรืออาวุธที่ทู่ขนาดไหนอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เสมอเพราะในการประลองแห่งนี้ไม่มีใครยอมถอยหลายครั้งการแข่งขันมักจะจบลงด้วยเลือดและชีวิตอย่างไรก็ตามการประลองแบบเมลีก็คือรากฐานสำคัญของการประลองหลายๆแบบที่เกิดขึ้นในยุคกลางการประลองต่อมาฟุตคอมแบทหรือการประลองแบบภาคพื้นเดิมทีฟุตคอมแบทเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เรียกว่าฮัสเตอร์ลูดซึ่งรวมเอาการฝึกซ้อมการแข่งขันและการแสดงเพื่อความบันเทิงรวมเข้าไว้ด้วยกันมันคือเวทีที่อัศวินจะได้พิสูจน์ฝีมือในฐานะนักรบอย่างแท้จริงต่างจากการประลองบนหลังม้าที่อาศัยความเร็วและพลังของสัตว์การประลองแบบฟุตคอมแบทจะเน้นไปที่ร่างกายความแม่นยำและกลยุทธ์ในการเข้าปะทะในช่วงศตวรรษที่12ถึง13การประลองนี้ยังคงมีรูปแบบคล้ายๆกับเมลีแต่จะแตกต่างกันที่เป็นการรบแบบภาคพื้นโดยเฉพาะจะไม่มีการใช้ม้าและจะเน้นไปที่การต่อสู้แบบตัวต่อตัวหรือเป็นกลุ่มเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็นการโชว์ศิลปะการต่อสู้
หรือใช้เป็นตัวตัดสินสำหรับสิ่งที่หาข้อยุติไม่ได้เช่นการตัดสินคดีความในยุคกลางก็ใช้ฟุตคอมแบทเป็นตัวตัดสินคดีสิ่งนี้เรียกว่า trial by combat เป็นการต่อสู้เพื่อตัดสินคดีความสำหรับคดีที่ยังไม่มีหลักฐานหรือพยานแน่ชัดโดยจะมีความเชื่อที่ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ให้เป็นฝ่ายชนะซึ่งการประลองนี้มีผลทางกฎหมายขั้นสูงสุดเพราะหากฝ่ายจำเลยพ่ายแพ้และยังมีชีวิตอยู่จะถูกนำไปประหารชีวิตทันทีแต่หากจำเลยสามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ก็จะได้รับการปล่อยตัวให้เป็นอิสระการประลองต่อมาพาดาฮามนี่คือการประลองที่ต่อยอดมาจากการประลองหลายๆแบบรวมกันโดยจะเน้นการประลองไปที่ทักษะและการประลองแบบตัวต่อตัวเท่านั้นโดยการประลองนี้ได้รับความนิยมในช่วงศตวรรษที่15โดยเฉพาะในฝรั่งเศสการประลองชนิดนี้ไม่ได้เน้นการรบแบบโกลาหลหรือเอาชนะกันด้วยเลือดอย่างเดียวแต่จะมุ่งเน้นที่การแสดงออกถึงอุดมคติของอัศวินทั้งความกล้าหาญความมีเกียรติและศิลปะการต่อสู้ภายใต้กฎเกณฑ์อันเคร่งครัดโดยจะมีการแบ่งเป็นฝั่งบุกกับฝั่งกันโดยผู้จัดงานหรือผู้ป้องกันมักจะเป็นอัศวินผู้มั่งคั่งและมีชื่อเสียงเขาจะประกาศท้าทายและกำหนดสถานที่ที่เป็นทางผ่านเช่นสะพานประตูเมืองหรือน้ำพุกลางเมืองเพื่อให้มีคนเข้ามาประลองกับเขาโดยพื้นที่นั้นจะถูกตกแต่งอย่างหรูหราและจะเรียกว่า The Passage หรือว่าทางผ่านและหากอัศวินคนไหนผ่านไปโดยไม่รับคำท้าพวกเขาจะถูกลงโทษด้วยการถอดเดือยเหล็กที่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความเป็นอัศวินออกซึ่งถือว่าเป็นความน่าอับอายอย่างยิ่งในฐานะอัศวินและสิ่งที่น่าสนใจของการประลองนี้คือจะมีการแจกหนังสือกติกาที่กำหนดไว้อย่างละเอียดทั้งประเภทการต่อสู้ที่มีทั้งฟุตคอมแบทและการประลองทวนบนหลังม้าอาวุธที่ใช้และจำนวนรอบที่จะต้องประลองกันโดยจะใช้อาวุธที่ลดความอันตรายลงมาเช่นดาบทื่อกระบองหรือขวานยาวเพื่อให้เน้นไปที่ทักษะการต่อสู้มากกว่าความรุนแรงในส่วนของฝั่งผู้ท้าชิงหรือว่าฝั่งบุกอาจจะเป็นอัศวินที่บังเอิญผ่านทางมาพวกเขาก็สามารถเลือกที่จะเข้าร่วมการท้าทายนี้ได้ตามกฎที่กำหนดไว้หากผู้ท้าชิงไม่มีอาวุธหรือม้าที่กำหนดไว้ตามกฎฝั่งผู้จัดงานจะต้องเป็นฝ่ายจัดหาให้กับอัศวินผู้ท้าชิงและหากผู้ท้าชิงเลือกที่จะยอมรับคำท้าพวกเขาจะประกาศความตั้งใจด้วยการเดินไปเตะโล่ที่แขวนอยู่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการรับคำท้าการต่อสู้จะดำเนินไปท่ามกลางสายตาของผู้ชมและสตรีสูงศักดิ์และเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงจะมีการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะโดยจะถูกมอบโดยสตรีผู้สูงศักดิ์เช่นแหวนทองคำอัญมณีซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องหมายแห่งเกียรติยศและชัยชนะและหนึ่งในอัศวินที่มีชื่อเสียงจากการประลองนี้ก็คือเยอเดอร์ลาแลงเขาเป็นอัศวินชาวฝรั่งเศสเขาประกาศท้าชิงในการประลองทวนกับอัศวิน30คนก่อนวันเกิดอายุ30ปีของเขาซึ่งเขาเริ่มท้าชิงในวัย28ปีและไม่ถึง1ปีเขาก็สามารถเอาชนะอัศวิน30คนได้และไม่เคยแพ้ให้กับผู้ท้าชิงคนไหนเลยทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วยุโรปการประลองต่อมา Jousting หรือการประลองทวนบนหลังม้าต้นกำเนิดของการประลองทวนเริ่มต้นในศตวรรษที่12จากการซ้อมรบและการฝึกอัศวินและค่อยๆพัฒนาเป็นการแข่งขันแบบตัวต่อตัวและเมื่อเวลาผ่านไปในศตวรรษที่13ถึง14ทำให้การประลองทวนกลายเป็นกีฬายอดนิยมของชนชั้นสูงเป้าหมายของการประลองนี้คือทำให้ทวนของตัวเองหักบนโล่หรือเกราะของคู่ต่อสู้โดยรอบในการประลองจะอยู่ที่ 3-5 รอบแล้วแต่ผู้ตั้งกฎและจะมีกรรมการคอยให้คะแนนและหลักเกณฑ์ในการให้คะแนนก็อย่างเช่นการทำให้ทวนหักบนแขนได้จะได้1คะแนนทำหักบนลำตัวหรือบนโล่จะได้2คะแนนทำหักบนหมวกเกราะจะได้3คะแนนและถ้าสามารถทำให้คู่ต่อสู้ล่วงลงจากหลังม้าได้ก็จะถือว่าชนะไปเลยและในสนามแข่งขันจะมีรั้วไม้ยาวอยู่กลางสนามที่เรียกว่าทิวเบลเลียเพื่อป้องกันการชนของม้าทั้ง2ฝ่ายในส่วนของชุดเกราะที่ใช้จะเรียกว่า Jousting Armor หรือ Tournament Armor ซึ่งจะหนักกว่าเกราะรบทั่วไปและหมวกที่ใช้จะถูกทำขึ้นเป็นพิเศษโดยจะมีช่องมองเห็นที่แคบเพื่อป้องกันเศษไม้ที่จะกระเด็นเข้ามาและจะมีแผ่นเหล็กเสริมที่ชุดเกราะทางด้านซ้ายที่เรียกว่า Grand Guard เอาไว้รับแรงกระแทกโดยเฉพาะอาวุธที่ใช้ในการประลองจะเป็นทวนไม้ที่เรียกว่าแลนส์ที่มีปลายทู่และออกแบบให้หักได้ง่ายเมื่อชนกับแรงกระแทกแต่ว่าถึงแม้จะมีกฎและเครื่องป้องกันที่ดีแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการเสียชีวิตจากการประลองนี้
ตัวอย่างเช่น พระเจ้าเฮนรี่ที่ 2 แห่งฝรั่งเศสได้สิ้นพระชนม์จากการประลองทวน เมื่อมีเศษทวนที่หักกระเด็นทะลุหมวกเข้าไปที่ดวงตาของพระองค์ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดและเสียชีวิตในเวลาต่อมาและด้วยเหตุนี้จึงทำให้การประลองทวนค่อยๆเสื่อมความนิยมลงไปเรื่อยๆในเวลาต่อมาแต่แม้การเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนการประลองทวนยังคงเป็นภาพจำแห่งเกียรติยศความกล้าหาญและศักดิ์ศรีให้กับคนรุ่นหลังขอบคุณที่รับชมครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้